station. ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังอยู่ในระหว่างการเติมน้ำมันเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่โปลดสายรัดเข็มขัดติดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดพร้อมทั้งขอความกรุณางดสูบบุหรี่ค่ะขอบคุณค่ะ Games must be switched off. Passengers are requested to refrain from using the lavatories at this time. Smoking is strictly prohibited. Thank you for your cooperation. ท่านผู้โดยสารคะอีกสักครู่เราจะนำเครื่องออกจากท่าอากาศยานโปรดตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งว่าท่านได้รัดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วกรุณาปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับเดิมเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งเปิดม่านหน้าต่างบังแสงและโปรดงดใช้ห้องน้ำในระหว่างการนำเครื่องบินขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we'll be taking off shortly. Please ensure that your seatbelt is fastened, your seat back is upright, your tray table is stowed, your window shade is open, and refrain from using the lavatories during this time. Thank you. 女士们、先生们，我们的飞机很快就要起飞了，请您配合客舱乘务员的安全检查，系好安全带，收起小桌板，调直座椅靠背，将遮光板拉开，谢谢。